คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในชีวิตหรือเปล่าเส้นลายมือบอกคุณได้นะครับในตำราของโหรชันศิลป์ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ครับหากมีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับค่อมอยู่ระหว่างกลางเส้นสมองกลางฝ่ามือนะครับจะส่งผลให้เจ้าของลายมือนั้นนะครับเป็นคนที่มีความคิดเจริญรุ่งเรืองนะครับและจะประสบความสำเร็จในกิจการที่จะทำนะครับอยากจะขายของใน TikTok อยากจะเปิดร้านหรือว่าอยากจะสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับและยังเป็นคนที่ประพฤติดีมีศีลธรรมเส้นสมองแบบนี้นะครับที่มีสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่อมอยู่ตรงกลางฝ่ามือจะเรียกว่าเส้นสมองรุ่งเรืองครับการันตีครับ